ขณะที่จังหวัดเชียงรายนะครับเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยทหารในพื้นที่อำเภอแม่จันทร์เข้าซ่อมแซมบ้านที่เสียหายจากพายุฤดูร้อนและลูกเห็บตกในพื้นที่หลายหมู่บ้านของตำบลจอมสวรรค์จันจ้าใต้และสันทรายซึ่งมีบ้านได้รับผลกระทบมากกว่า300หลังนะครับส่วนใหญ่เสียหายเล็กน้อยนอกจากนี้ยังมีพื้นที่อื่นที่ได้รับผลกระทบจากพายุด้วยนะครับอย่างอำเภอแม่สายแม่ฟ้าหลวงและเชียงแสนหน่วยงานต่างๆนั้นอยู่ระหว่างการเร่งสำรวจและช่วยเหลือครับ